ถ้าเราอยากจะจบจากความรู้สึกเหล่านี้เราต้องมองให้ออกมีหลายคนอยากรู้ว่าถ้าเราต้องอยู่กับคนที่ท็อกซิกเราจะมีวิธีรับมือหรือว่ามีวิธีในการกลับมาฮีลใจตัวเราเองยังไงในเวลาที่เราอยู่ในสังคมที่ท็อกซิกส่วนมากเราก็รับมือด้วยการหลบหน้าลาออกพยายามไม่ติดต่อหรือว่าเราเฟดตัวออกมาเลยวิธีการรับมือแบบนี้จริงๆมันก็โอเคเพียงแค่ว่ามันเหมือนเรากำลังหนีจากความจริงของตัวเองอยู่ทุกคนลองสังเกตดูนะพอเราหนีจากกลุ่มหนึ่งเราก็จะไปเจอกับอีกกลุ่มหนึ่งวนกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่อยากเจอสังคมท็อกซิกแบบนี้แล้วล่ะแล้วเราจะทำยังไงซึ่งพิงค์มีวิธีที่มันดีมากกว่านี้มาแนะนำถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรก็ต้องลองฟังคลิปนี้กันดูนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พิงค์ด้วยนะคะจริงๆแล้วไม่มีใครอยากถูกเกลียดอยากถูกมองว่าตัวเองเป็นคนท็อกซิกเราทุกคนต่างอยากถูกรักเวลาที่เราเห็นคนท็อกซิกค่ะบางทีเขาก็แสดงพฤติกรรมแบบนั้นทั้งรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวจากการที่เขาได้รับการกระตุ้นจากความเครียดความกังวลแล้วถ้าเราดูดีๆพฤติกรรมของเขาที่เราเห็นว่ามันท็อกซิกบางทีเราก็แสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันหรือถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับเขาเราก็อาจจะแสดงพฤติกรรมแบบเดียวกับเขาก็ได้สิ่งที่เราเห็นจากเขาเราทุกคนก็มีส่วนนั้นอยู่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกไหมและเราสามารถที่จะรู้ทันตัวเองมากน้อยขนาดไหนเพราะเราทุกคนเราเป็นมนุษย์เหมือนกันด้านดีและไม่ดีที่เขาเป็นที่เขามีเราเองก็เป็นเราก็มีเช่นเดียวกันแล้วทำไมเราถึงไปเกลียดเขาไม่ชอบเขาการที่เราเห็นว่าเขาท็อกซิกเนี่ยค่ะถ้าเราดูดีๆจริงๆแล้วมันดีนะคะเพราะว่ามันเป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่าใจเราความรู้สึกของเรามันยังมีอารมณ์แบบนี้อยู่มันยังมีด้านลบแบบนี้อยู่ซึ่งถ้าเราไม่อยากที่จะแวดล้อมด้วยคนท็อกซิกอีกแล้วลองเปลี่ยนจากแทนที่เราจะไปโฟกัสที่เขาว่าคนนี้ท็อกซิกคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่น่ารักแต่ให้เรากลับมามองตัวเราเองเพราะสิ่งที่เราเห็นจากเขามันสะท้อนอารมณ์หรือตัวตนข้างในของเราถ้าเราไม่มีความท็อกซิกแบบนั้นอยู่สิ่งที่เขาแสดงมามันจะไม่กระทบอะไรกับเราเลยวิธีการที่เราจะรับมือหรือว่ากลับมาฮีลใจตัวเองก็คือการเข้าใจให้เรามองลึกลงไปมากกว่าสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้รับด้วยความเข้าใจในสิ่งที่เขาเจอให้อภัยเขาเพราะเราเข้าใจแล้วว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอมันเป็นตัวบีบเป็นตัวกระตุ้นให้เขาแสดงด้านนั้นออกมาสมมุติว่าเราเห็นพฤติกรรมของเขาแล้วเรารู้สึกโกรธเราก็กลับมาดูตัวเองว่าเรากำลังโกรธอยู่นะแล้วทำไมเราถึงไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ของเขาทำไมมีความโกรธความอึดอัดความไม่พอใจให้เรามองลึกลงไปจนไปเห็นถึงต้นเหตุว่าบางทีเราอาจจะไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ของตัวเองหรือเราอาจจะเคยมีปมกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้บางทีเหตุมันไม่ได้เป็นตรงๆอย่างที่เราคิดแต่มันจะซ้อนพันกันไปพันกันมาถ้าเราอยากจะจบจากความรู้สึกเหล่านี้เราต้องมองให้ออกมองด้วยความเข้าใจในฝั่งของเขาในสิ่งที่เขาเจอแล้วกลับมามองด้วยความเข้าใจในตัวเรามองทั้งสองฝั่งอย่างไม่ตัดสินมองอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเราเข้าใจเมื่อเรายอมรับในด้านดักๆนั้นของตัวเองเราก็จะสามารถฮีลตัวเองได้และเชื่อไหมว่าเขาคนนั้นที่เราเคยเห็นว่าเขาท็อกซิกพฤติกรรมเขาก็จะเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาเพราะทุกสิ่งที่คุณเห็นมันบอกใบ้บางอย่างเพื่อให้เราได้ก้าวไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่มองตรงนั้นเราไปเพ่งโทษที่เขาไปโฟกัสที่เขาโฟกัสที่ความอารมณ์เสียความหงุดหงิดที่มันเกิดขึ้นเราก็จะวนอยู่แต่แบบนี้ค่ะสุดท้ายก็อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเลือกอะไร